ดีค่ะมาพบกันในช่อง Boogie Relaxing Natural Sound สำหรับในช่องของเราอันนี้นะจะเป็นการแชร์เกี่ยวกับธรรมชาติที่ผ่อนคลายเสียงธรรมชาติเสียงนกเสียงน้ำทะเลเสียงน้ำตกเสียงสัตว์ต่างๆซึ่งทำให้เรามาผ่อนคลายในบรรยากาศที่เต็มไปด้วยธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นวิวสวยๆแล้วก็น้ำตกไหลเย็นๆเป็นการพักผ่อนแล้วก็ทำให้เรารีแลกซ์ซึ่งในช่องของเราเนี่ยก็จะมีเป็นภาพสวยๆนกสวยงามแล้วก็วิวธรรมชาติเสียงธรรมชาติเสียงลมพัดหรือเสียงอื่นๆอาจจะเป็นดอกไม้ใบหญ้าภูเขาทะเลแล้วก็เป็นบรรยากาศที่ทำให้เรารู้สึกสงบเป็นการพักผ่อนซึ่งฟังแล้วก็ดูช่วยให้เรามีความรู้สึกเรียกว่าสงบแล้วก็ใจเย็นขึ้นนะที่เราทำช่องนี้ขึ้นมาเพราะว่าเราคิดว่าธรรมชาติช่วยเราได้ธรรมชาติทำให้เราได้รีแลกซ์ธรรมชาติทำให้เราได้เรียกว่าชาร์จแบตเพิ่มความสุขเพิ่มพลังงานในการที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่เราอาจจะฟังตอนเช้าหรืออาจจะฟังก่อนนอนซึ่งทำให้เรามีความรู้สึกว่าให้สมองเราได้พักผ่อนกับธรรมชาติให้ได้รีแลกซ์ให้ได้นอนแล้วสบายได้ยินเสียงธรรมชาติอันนี้เป็นหนึ่งอย่างเลยที่เราเองก็ชอบเราก็เลยต้องทำช่องนี้ขึ้นมาแล้วก็คลิปนี้ก็จะเป็นการแบบแนะนำตัวเองด้วยนะช่องนี้นี่คือเราก็ทำขึ้นมาเองเพราะเป็นสิ่งที่เจ้าของช่องชอบด้วยนะคะตอนนี้เจ้าของช่องก็อยู่ที่ประเทศเยอรมันส่วนถ้าเกิดมันจะอาจจะมีวิวธรรมชาติวิวต่างประเทศสวยๆเยอะหน่อยแล้วก็วิวประเทศไทยซึ่งเราก็เป็นคนไทยเราก็จะมีวิวประเทศไทยแล้วก็วิวยุโรปวิวในต่างประเทศบรรยากาศสบายๆผ่อนคลายด้วยกันนะสำหรับใครที่ชอบแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กดติดตามเพื่อที่จะมาอยู่ในธรรมชาติด้วยกันแล้วก็เป็นการพักผ่อนสุดท้ายขอให้ทุกคนจงมีความสุขในทุกๆวันนะคะ